วัสดีครับวันนี้เมมชาแนลนะครับก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาตามดูรถเกี่ยวรวนข้าวอีกเช่นเคยนะครับนี่ครับคันนี้ก็เป็นของปานเจริญการช่างครับนี่ครับครับปานเจริญการช่าง 2018 ครับซูเปอร์โมเดล 2018 ครับครับดูรถเกี่ยวนวดข้าวกันเพลินๆนะครับคันนี้ก็คันใหม่เหมือนกันครับ 2018 ครับครับปานเจริญการช่างครับดูรถเกี่ยวกันเพลินๆครับคลิปนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าวอีกเช่นเคยครับนี่ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเมมชาแนลของเราด้วยนะครับคันนี้ก็ปานเจริญการช่างครับนี่ครับโมเดล 2018 ครับซุปเปอร์ฮีโร่ครับนะครับดูกันเพลินๆครับนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาครับนะครับนี่ครับ FC บางท่านครับชอบอู่ของปานเจริญการช่างครับนี่ครับวันนี้เราก็เลยตามมาถ่ายครับนี่ครับปานเจริญการช่างโมเดล 2018 ครับนี่ครับดูกันเพลินๆแล้วกันนะครับนี่ครับนี่ครับ FC ปานเจริญครับวันนี้ครับได้ดูแล้วครับ
นี่ครับปานเจริญซุปเปอร์ฮีโร่ครับครับเรียบร้อยครับนะครับปานเจริญการช่างครับปานเจริญโมเดล 2018 ครับนะครับดูกันเพลินๆครับนี่ครับไปแล้วครับน่าจะเดินไปถ่ายข้าวครับครับ
หรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องเบียมชาแนลของเราด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ